ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท18หลีซูซูพูดขึ้นว่ามารฝันสร้างห้วงฝันไม่พ้นสองอย่างหนึ่งเป็นฝันร้ายจำต้องพิชิตความหวาดหวั่นในใจขจัดความยึดติดและความขลาดกลัวหากถลำลึกลงในความฝันจะถูกชักนำให้ฆ่าตัวตายอีกอย่างหนึ่งกลับเป็นฝันดีทำให้คนจมอยู่ในความฝันอันงดงามไม่อยากตื่นขึ้นมายิ่งจมยิ่งลึกตอนนี้เย่ปิงฉางอยู่ในสถานการณ์นี้เซียวหลินพยักหน้าอย่างเข้าใจหลีซูซูจึงพูดต่ออยากปลุกคนให้ตื่นจากฝันหวานจำต้องทำให้นางรู้สึกว่านี่มิใช่ความฝันอันงดงามอีกต่อไปแต่เป็นฝันร้ายที่นางจำเป็นต้องหนีทว่าวิธีการนี้ออกจะโหดร้ายดังนั้นท่านใคร่ครวญให้ดีเถิดเซียวหลินโบกมือวูบผีเสื้อตัวหนึ่งปรากฏกลางอากาศลำตัวกว่าครึ่งของผีเสื้อถูกย้อมเป็นสีแดงมีเพียงส่วนปีกเท่านั้นที่ยังหลงเหลือสีขาวแต่ดั้งเดิมเหลือเวลาไม่มากแล้วเซียวหลินมองดูผีเสื้อรอจนผีเสื้อเปลี่ยนเป็นสีแดงโดยสมบูรณ์ท้องฟ้าก็สว่างแล้วทำตามที่เจ้าว่ายุติห้วงฝันนี้เถอะหลีซูซูมองผีเสื้อมายาตัวนั้นแวบหนึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นของที่อาจารย์ปราบปีศาจมอบให้เขาเพื่อชี้นำทางไม่คิดว่าเซียวหลินยังรู้จักอาจารย์ปราบปีศาจด้วยเซียวหลินความคิดละเอียดอ่อนเข้าใจว่าหลีซูซูหมายถึงวิธีใดไม่จำเป็นต้องให้หลีซูซูออกความคิดเขาก็พูดขึ้นว่ากลางคืนข้าจะปลอมตัวเป็นคนร้ายนำของแทนตัวไปลอบสังหารเย่ปิงฉางข้ามาอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วฐานะตอนนี้คือนางกำนันของฮ่องเต้ตอนเอ่ยคำว่านางกำนันเซียวหลินดูเหมือนจนใจเล็กน้อยแต่เขามีนิสัยอ่อนโยนปรับอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วข้าจะแซงทำพลาดเปิดเผยฐานะทำให้นางคิดว่าฮ่องเต้ต้องการเอาชีวิตนางหลีซูซูพงกศีรษะความหมายของนางเป็นเช่นนี้และเย่ปิงฉางไม่ยินดีจากไปฉะนั้นจะต้องเป็นเพราะคิดว่าฮ่องเต้เสี่ยวหลินในความฝันยังรักนางอยู่สักวันจะต้องกลับมาอยู่ข้างกายนางจะทำให้เย่ปิงฉางออกจากห้วงฝันจำเป็นต้องทำให้นางเสียใจและตัดใจหลีซูซูอดถามด้วยความฉงนมิได้ท่านอ๋องตอนนี้ท่านเป็นสตรีจริงๆหรืออย่าหาว่านางขี้สงสัยเลยเซียวหลินรูปร่างสูงเกินไปอีกทั้งอิริยาบถของเขาล้วนไม่สอดคล้องกับดวงหน้างามแฉล้มนี้หลีซูซูสงสัยว่าเขาเป็นบุรุษที่แต่งกายเป็นสตรีมากกว่าเซียวหลินเห็นดวงตาที่ขาวดำตัดกันชัดเจนของนางจ้องมองตนด้วยความสนเท่ในดวงตาคู่นั้นไม่เห็นความรักใคร่ชื่นชมเช่นในวันวานกลับมีความซุกซนอ่อนโยนแฝงอยู่เล็กน้อยความรู้สึกของเซียวหลินพลันสับสนอยู่บ้างเขาตอบตามตรงคนที่ข้ามาสิงร่างเป็นสตรีจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ถึงอย่างไรก็เป็นความฝันของผู้อื่นมิอาจเลือกฐานะของตนเองหากเป็นไปได้เซียวหลินอยากสิงร่างฮ่องเต้ที่รูปร่างหน้าตาเหมือนตนทุกประการมากกว่าจากนั้นบอกเย่ปิงฉางตรงๆให้นางตื่นจากความฝันหลีซูซูพยักหน้าเป็นเชิงว่าเข้าใจนางยังเคยอยู่ในร่างของลูกแมวกับหมอหญิงด้วยซ้ำและเทยิ่งกว่านี้มากพอฟ้ามืดเซียวหลินเปลี่ยนมาสวมชุดท่องราตรีร่างกายนี้ของเขาผอมสูงพอปิดใบหน้าก็กลายเป็นแม่นางนักฆ่าที่สง่างามผู้หนึ่งหลีซูซูเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างว่องไวเช่นกันข้าไปกับท่านด้วยเพื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้ายังสามารถช่วยเหลือได้แต่ว่าเจ้าบาดเจ็บหลีซูซูขยับหลังตอบอย่างจริงจังว่าไม่เจ็บแล้วถึงอย่างไรนี่ก็เป็นร่างของคนอื่นข้าไม่รู้สึกเจ็บปวดสักเท่าไหร่พอฟังนางพูดเช่นนี้เซียวหลินก็พยักหน้าห้วงฝันเปลี่ยนแปลยากคาดเดาเวลาเช่นนี้มีสหายย่อมดีกว่าไม่มีพอเขาหันหลังหลีซูซูเจ็บจะหนากั้นไขแขนนางกุมหลังรีบรุดตามไปเวลานี้จะเป็นตัวถ่วงไม่ได้เด็ดขาดครั้นถึงหน้าตำหนักของฮองเฮาเซียวหลินหันกลับมากระทันหันหลีซูซูเอ่ยถามด้วยความฉงนมีอะไรหรือเซียวหลินพูดขึ้นคุณหนูสามเจ้าเจ็บมากถึงเพียงนี้อย่าฝืนอีกเลยหลีซูซูสั่นศีรษะไม่เจ็บจริงๆไม่เชื่อข้าจะแสดงให้ดูเซียวหลินถอนใจเบาๆเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าอยู่นอกตำหนักคอยดูต้นทางให้ข้าหากเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้นเจ้ารีบแจ้งข้าทันทีได้หรือไม่น้ำเสียงเขาแม้จะนุ่มนวลแต่กลับมิอาจปฏิเสธหลีซูซูเหมือนได้เห็นสิทธิ์ที่ใหญ่เมื่อ100 ปีก่อนบอกว่าตราบใดที่สิทธิ์ที่ยังอยู่จะไม่ให้สิทธิ์น้องหญิงไปเสี่ยงอันตรายเด็ดขาดภายหลังเขาก็ยอมแตกดับเพื่อปกป้องทุกคนจริงๆหลีซูซูขยี้ขอบตาเอ่ยตอบว่าได้เซียวหลินมุ่งหน้าเข้าไปในตำหนักของเย่ปิงฉางอย่างไร้ซุ้มเสียงหลีซูซูไม่เข้าใจนางเผยพิรุธที่ใดกันนะพอก้มหน้านางมองเห็นเงาของตนเองใต้แสงจันทร์เข้าใจแล้วว่าพิรุธอยู่ที่ใดเซียวหลินละเอียดรอบคอบนักหลีซูซูคิดไม่ถึงจริงๆว่าแม้กระทั่งจุดนี้เขาก็สังเกตเห็นด้วยอย่างดีที่เซียวหลิน
เป็นวิญญูชนผู้หนึ่งมิได้เปิดโปงนางให้นางอับอายหลีซูซูนั่งยองๆตรงกองฟางอย่างยอมรับชะตาและรวบรวมสมาธิคอยดูต้นทางเดิมทีนางคิดว่าห้วงฝันเต็มไปด้วยช่องโหว่แผนการน่าจะสำเร็จอย่างง่ายดายทว่าพอเห็นเงาคนผู้หนึ่งเดินเข้ามาระฆังเตือนภัยของหลีซูซูก็ดังสนั่นผู้มารูปร่างสูงโปร่งแก้มซุบต่อใบหน้าเขาพอกแป้งหนาแต่ชั้นหนึ่งทับเน้นให้ริมฝีปากแดงเป็นพิเศษกลิ่นอายนุ่มนวลชั่วร้ายแผ่ออกมาทั่วร่างหลีซูซูจดจำคนผู้นี้ได้ทันทีในโลกความจริงเขาคือจยาชุนห้วนหน่วยตะวันตกบิดาสกุลเยี่ยมักพูดถักถังว่าเขาเป็นขุนนางโฉดโจรขันทีแต่หัวหน้าหน่วยตะวันตกผู้หนึ่งฉะไหนจึงปรากฏตัวที่นี่กลางดึกเล่าพอคิดถึงเซียวหลินที่ยังอยู่ข้างในหลีซูซูหัวใจสะดุดขณะกำลังจะส่งข่าวให้เซียวหลินดวงตาริยาวของจยาชุนก็มองมาทางนี้หลีซูซูและอบอุทานในใจว่าแย่แล้วนางตอบสนองว่องไวหลบอย่างปราดเปรียวหนีพ้นพลังฝ่ามือของจยาชุนได้พอดีต้นไม้ข้างหลังหลีซูซูสั่นนิดๆทำท่าเหมือนจะล้มลงมาจยาชุนวิชายุทธแข็งแกร่งหลีซูซูได้รับบาดเจ็บรู้ตัวดีว่ามิใช่คู่ต่อสู้ของเขานางตัดสินใจฉับพลันเคลื่องหินก้อนเล็กหลายก้อนในมือไปที่หน้าต่างแจ้งเซียวหลินว่าสถานการณ์เกิดการเปลี่ยนแปลงจยาชุนฉวยโอกาสตอนนางเปิดช่องโหว่ฝ่ามือเปลี่ยนเป็นกรงเจ็บตะปบไหล่หลีซูซูไว้หลีซูซูถีบขาออกไปปราดเปรียวเหมือนกบตัวหนึ่งถลายตัวออกจากใต้ฝ่ามือเขาอย่างพลิ้วไหวเดิมทีคิดว่าลูกไม้ตกตานี้น่าจะหนีไม่รอดไม่คิดว่าหัวหน้าหน่วยผู้นี้จะขาดประสบการณ์ในการรับมือกับศัตรูจังหวะที่หลบการโจมตีกลับของนางถึงขั้นปล่อยให้นางหลุดมือไปได้หัวหน้าหน่วยดวงตารีลงเล็กน้อยบังเกิดเจตนาสังหารครั้งนี้เขาไม่พยายามจับคนอีกทว่ายิงเกาทันแขนเสื้อใส่หลีซูซูทันทีหลีซูซูหลบไม่ทันได้แต่มองเกาทันแขนเสื้อดอกนั้นพุ่งมาที่ไหล่ตนช่วงเวลาต่อมามือข้างหนึ่งก็กำเกาทันแขนเสื้อไว้หลีซูซูหันมองไปเซียวหลินในชุดสีดำถอยออกมาจากตำหนักตั้งแต่เมื่อใดไม่รู้เขาคว้าเกาทันแขนเสื้อปกป้องนางไว้หลีซูซูพลูลมหายใจโล่งอกรีบหนีไปคิดหนีหรือซุ้มเสียงนุ่มนวลชั่วร้ายทั้งยังหนักอึ้งเย็นชาดังขึ้นจากนั้นจยาชุนก็กระดกยิ้มไม่หวังดีพร้อมปรบมือ2-3 ทีเงาหลายสายปรากฏใต้แสงจันทร์เงียบๆจยาชุนเหลือบมองหลีซูซูแวบหนึ่งจับตัวไว้หลีซูซูถูกมัดอย่างแน่นหนาและโยนลงบนพื้นเพราะดีที่เซียวหลินหนีออกจากวงล้อมไปได้ในช่วงเวลาสุดท้ายเดิมทีเขาจะช่วยหลีซูซูทว่านางกลับผลักเขาออกอย่างเด็ดเดี่ยวหากเขาอยู่ต่อ2 คนย่อมไม่รอดแม้แต่คนเดียวเซียวหลินอยู่ข้างนอกคิดหาหนทางทำลายห้วงฝันถึงอย่างไรย่อมดีกว่าถูกกักขังพร้อมกันอยู่แล้วหน้าโต๊ะจยาชุนกำลังดื่มชาน้ำเสียงเขาเจือแววแหลมเล็กอันเป็นเอกลักษณ์ของคันทีเพียงแต่เวลาเขาพูดเสียงต่ำจะฟังไม่ค่อยชัดเจนนักบอกมาเถอะพวกเจ้าคิดจะทำอะไรฮองเฮาหลีซูซูถลึงตาใส่เขาอย่างขุ่นเคืองเขาหิ้วตัวหลีซูซูขึ้นมาบีบคอนางพลางด้วยสีหน้าปราศจากอารมณ์พวกเจ้าคิดจะสังหารนาง8-9 ส่วนก็ตามนั้นละเพียงแต่มิได้ฆ่าจริงๆสักหน่อยแค่ขู่เท่านั้นหลีซูซูหายใจไม่ออกตัดสินใจกัดง่ามมือเขา1 ทีจยาชุนมิได้คลายมือปล่อยให้นางกัดจังหวะที่นางรู้สึกว่าตนเองขาดอากาศหายใจจนใกล้ตายเต็มทิศยาชุนปล่อยมือกระทันหันหลีซูซูร่วงถลายลงแทบเท้าเขากระอักไออย่างรุนแรงในสายตานางมองเห็นรองเท้าหุ้มแข้งปักลายเมคาคู่หนึ่งหลีซูซูอาการดีขึ้นแล้วพออดทนจนเหลืออดนางก็เปิดโปงฐานะเขาทันทีฐานไถจิ้นขืนยังไม่ปลุกนางให้ตื่นพวกเราล้วนออกไปไม่ได้จยาชุนตรงหน้าคล้ายได้ฟังเรื่องขบขันบางอย่างไม่เป็นพวกเจ้าต่างหากที่ออกไปไม่ได้ขอเพียงต้องการสถานที่ชั่วร้ายพันนี้เขาสามารถเดินออกไปได้ทุกเวลาเมื่อฟังเขาพูดเช่นนี้แล้วหลีซูซูมั่นใจว่าบุคคลตรงหน้าคือฐานไถจิ้นโดยไม่ต้องสงสัยอีกทั้งไม่รู้เพราะอะไรเขาเองก็สามารถแยกแยะตนกับเซียวหลินได้เช่นกันฟังจากคำพูดเขาคือตั้งใจจะขังตนกับเซียวหลินไว้ในห้วงฝันส่วนเขาพายี่ปิงช้างออกไปนี่มันสถานการณ์ยอดแย่อะไรกันเนี่ยหลีซูซูกับเซียวหลินกลายเป็นพันธมิตรฐานไถจิ้นคิดจะขังตายพวกเขาแผลที่หลังของหลีซูซูยังไม่หายดีพอถูกเชือกมัดเช่นนี้จึงเจ็บเป็นพิเศษนางบิดตัวอย่างทนไม่ไหวพยายามบรรเทาความเจ็บปวดฐานไถจิ้นมิได้มองนางเพียงใช้ข้อนิ้วเคาะตรงเงาคนหลายสายก้าวออกมาไปหาตัวคนร้ายอีกคนให้เจอแล้วฆ่าทิ้งเสียพอเขาออกคำสั่งจบหลายคนหายตัวไปอย่างรวดเร็ว
จากนั้นรองเท้าหุ้มแข้งคู่นั้นเดินช้าๆมาตรงหน้านางเขาหยุดอยู่หน้าหลีซูซูถึงขั้นคิดว่าการกระทำต่อไปของเขาคือการลงมือฆ่านางด้วยตนเองใช่หรือไม่คางของนางถูกเฉยขึ้นมาเบื้องหน้าปรากฏดวงหน้าขาวซีดที่ถูกขยายใหญ่เขาทอดทิ้งเจ้าไม่โกรธหรือฐานไถจิ้นเอ่ยด้วยท่าทีแดกดันหลีซูซูถูกเขาบีบแก้มยิ้มอย่างตอบว่าถึงอย่างไรก็ดีกว่าคนวิปริตอย่างเจ้าเมื่อเอ่ยคำพูดนี้ออกไปแล้วนางรู้สึกได้ชัดเจนว่าบรรยากาศรอบตัวฐานไถจิ้นเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นข้าสู้เขาไม่ได้เสียงเขาแผ่วเบาแทบไม่ได้ยินครู่หนึ่งผ่านไปเขากระตุกริมฝีปากไม่มีทางเขาเอ่ยเสียงเรียบเจ้าคอยดูเถอะหลีซูซูถูกเขาอุ้มขึ้นมาเชือกรัดแน่นจนนางเปล่งเสียงครางคนที่อุ้มนางฝีเท้าชะงักผ่านไปครู่หนึ่งเขาถือมีดเล่มหนึ่งมาตัดเชือกออกเหลือท่อนหนึ่งไว้มัดมือนางหลังจากนั้นเป็นเสื้อผ้าของหลีซูซูเขาใช้มีดกรีดเสื้อผ้าด้านหลังของนางจนขาดฐานไถจิ้นเจ้าจะทำอะไรฐานไถจิ้นพิจารณารอยแผลที่ตัดกันไปมาบนหลังนางโลหิตแห้งติดอาภรณ์ดูเหมือนนางจะรู้สึกว่าการเปลื้องผ้าต่อหน้าเขาหน้าอดสูเป็นพิเศษจึงโมโหจนใบหน้าแดงก่ำฐานไถจิ้นถือมีดเล่มนั้นพินิจแผ่นหลังนางที่เต็มไปด้วยคราบเลือดหลีซูซูฉวยโอกาสตอนเขาใจลอยลอบท่องคาถาในใจยันเหลืองแผ่นหนึ่งปรากฏกลางอากาศอย่างรวดเร็วนางตะวาดลั่นหยุดชั่วขณะที่ยันเหลืองแปะอยู่บนหน้าฐานไถจิ้นหลีซูซูพลิกตัวลุกขึ้นนางนั่งคร่อมบนตัวเขาบิดคอเขาแรงๆคิดจะฆ่าเจ้าคิดว่าสิงร่างจะยาฉุนแล้วไร้กาจนักหรือเจ้าขยะอ่อนหัดยังคงรับมือศัตรูไม่เป็นอยู่ดีนั่นลักเขามองนางอย่างเย็นชาในตาสีดำย้อมโทสะจางๆริ้วหนึ่งฉับพลันขวดยาในมือทำให้เขารู้สึกอัปยศยิ่งนักยังดีที่ท่วงท่านี้ทำให้นางมองไม่เห็นของที่อยู่ในมืออีกข้างของเขาอยากบีบของสิ่งนี้ให้แตกหน้าเสียดายที่ขยับตัวไม่ได้แล้วดวงตาของเด็กสาวที่ยื่นเข้ามาใกล้จะจรัสเป็นพิเศษคล้ายกำลังย่อหยันเขาที่เหม่อลอยเมื่อครู่นี้ดวงเนตรสีอำพันของนางสุกสว่างจนแทบจะลุกไหม้ความกระหยิ่มใจที่ลอบโจมตีสำเร็จทำให้ตาทั้งสองข้างของนางโค้งเป็นทรงจันทร์เสี้ยวว่างดงามหลีซูซูใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันบีบคอฐานไถจิ้นอย่างขบเคี้ยวฟันเตรียมเอาคืนให้สาแก่ใจหน้าเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงลมหายใจที่กระชั้นจ้องนางตาไม่กระพริบไม่ส่งเสียงทั้งไม่อ้อนวอนขอร้องตอนที่ใกล้ตายหน้าอกเขาสะท้อนขึ้นลงรุนแรงดวงตายังคงจ้องนางเขม็งไม่ยอมรับไปแม้แต่เสี้ยวเวลาเดียวหลีซูซูประสานสายตากับเขาแล้วขนลุกสู้โดยไร้สาเหตุนึกขึ้นได้ว่าคนบ้าผู้นี้คงไม่กลัวความเจ็บปวดนางจึงเลิกบีบคอเขาเปลี่ยนเป็นแย่งมีดสั้นมาจากเขาและใช้มันชี้ใส่เขาโชคดีที่ยันเหลืองเดิมเป็นของที่ใช้ควบคุมสิ่งชั่วร้ายอยู่แล้วจึงตามหลีซูซูเข้ามาในห้วงฝันด้วยหาไม่แล้วครั้งนี้เกรงว่าคงเคราะห์ร้ายมากเคราะห์ดีหลีซูซูตบหน้าเขานี่พูดอะไรบ้างสิข้าแค่ตรึงเจ้าไว้เท่านั้นไม่ได้ห้ามไม่ให้เจ้าพูดสักหน่อยข้าจะฆ่าเจ้าเขาเอ่ยเสียงเย็นนางยิ้มตอบเอาสิมาเลยเขาไม่พูดอะไรอีกคิ้วตาดูอึมครึมยิ่งหลีซูซูความรู้สึกไวสัมผัสได้ว่าเขาโมโหมากแต่ที่ผ่านมาคนวิปริตผู้นี้ใจเย็นเป็นพิเศษมิใช่หรือฐานไถหมิงหลังเหยียบหน้าเขายังไม่โกรธตอนนี้จะโกรธอะไรเล่าก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป